บ่ยอมเด็ดขาดแล้วเนาะผู้ใดสิบ่ยอมนี่คือเสียงของคุณแม่ชาวบ้านคนหนึ่งที่ขอนแก่นต่อผู้สื่อข่าวเมื่อถูกถามว่าถ้ามีคนเอารถแมคโครมาทุบกำแพงวัดจริงจะยอมไหมคุณผู้ชมครับเรื่องที่ดิน21ไร่ของวัดป่าอดุลยารามที่ตามกันมาหลายวันเนี่ยมาถึงวันที่14สิงหาคมมันขยับจากห้องพิจารณาคดีจากโต๊ะสำนักงานที่ดินลงมาอยู่ที่ปากคนแก่ในหมู่บ้านแล้วและสิ่งที่คุณแม่คนนี้เล่าออกมามันหนักกว่าเรื่องกระดาษโฉนดเยอะเพราะมันคือเรื่องกระดูกของคนทั้งหมู่บ้านที่ยังกองอยู่ตามแนวกำแพงวัดถึงวันนี้แล้วมีประโยคนึงของแกที่ผมฟังแล้วต้องหยุดเริ่มจากตัวพื้นที่ก่อนผู้สื่อข่าวถามคุณแม่ว่าตั้งแต่เกิดมาตรงนั้นเป็นวัดอยู่แล้วไหมแกตอบเลยว่าเป็นวัดและเป็นป่าช้าฝังคนอย่างเดียวต่อมาถึงค่อยมีเมรุมีกุฏิหลวงปู่มีโบสถ์มีศาลาแกบอกว่าเกิดมาก็เห็นแบบนี้แล้วแกก็ไล่ยุคพระให้ฟังด้วยนะฮะหลวงปู่อ่อนต่อด้วยหลวงปู่เพยแล้วมาถึงพระครูอรุณสารนิเทศ3รุ่นเต็มๆบนที่ดินผืนเดียวกันทีนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือแกเกิดปี2506และแกยืนยันว่าตรงนั้นฝังคนมาตั้งแต่ก่อนแกเกิดแกบอกว่าฝังกันมาก่อนหน้านั้นแล้วรุ่นปู่ทวดต้นตระกูลของแกเองก็ฝังอยู่ในนั้นทั้งหมดแกใช้คำว่าฝังหมดเลยคือฝังหมดทุกรุ่นส่วนกระดูกที่ขุดขึ้นมาที่หลังเก็บไว้ไหนแกตอบชัดว่าเก็บไว้ตามกำแพงวัดมีธาตุมีที่บรรจุอัฐิเรียงอยู่เรานี้ให้ดีนะฮะเพราะสัญญายกที่ดินที่เคยพูดกันคือปี2533แต่การใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ฝังศพของชุมชนมันเกิดก่อนหน้านั้นเกือบ30ปีพูดง่ายๆก็คือก่อนจะมีโฉนดใบนั้นเป็นเรื่องเป็นราวที่ตรงนี้มันทำหน้าที่เป็นที่ฝังคนของหมู่บ้านมาแล้วหลายชั่วอายุแล้วโฉนดล่ะมอบกันยังไงคุณแม่แกเล่าว่าชาวบ้านรู้กันหมดผู้เฒ่าผู้แก่ไปวัดกันอยู่แล้ววันนั้นมอบให้อาจารย์หลวงปู่เพยเป็นคนรับผู้สื่อข่าวถามย้ำแบบตรงๆเลยว่ายกให้เลยหรือเอามาฝากไว้เฉยๆแกตอบกลับมาว่าบ่ได้ฝากยกให้เลยแล้วต่อด้วยประโยคที่ผมว่าเป็นหัวใจของทั้งเรื่องนี้แกบอกว่ามันเป็นที่ฝังคนจะเอาไปฝากไว้ยังไงวัดมันไม่ใช่ที่ฝากที่ดินวัดมันเป็นที่ฝากศพโอ้โหประโยคเดียวจบเลยฝ่ายทายาทเขาเรียกงานวันนั้นว่าพระป่าฝากโฉนดฝั่งวัดเรียกว่าพระป่าถวายโฉนดแล้วคนที่อยู่ในหมู่บ้านมาทั้งชีวิตบอกว่าจะไปฝากทำไมในเมื่อที่ตรงนั้นมันเป็นที่ฝังคนอยู่แล้วไม่มีใครเอาที่ดินไปฝากไว้กับป่าช้าหรอกครับแล้วใครไปงานวันนั้นบ้างแกบอกว่าลูกๆก็ไปเมียก็ไปผู้สื่อข่าวถามต่อว่าแล้วทำไมตอนนี้ถึงกลับตาลปัดมาบอกว่าไม่ได้มอบคุณแม่แกตอบสั้นๆว่าเห็นที่มันมีราคาขึ้นไหนบุคือเห็นที่ดินมันมีราคาขึ้นมาหรือเปล่าตรงนี้แหละที่ผมอยากให้ฟังต่อเพราะแกเล่าเรื่องที่ผมยังไม่เคยได้ยินจากปากใครมาก่อนคือคุณแม่ชาวบ้านท่านนี้แกเล่าว่าสมัยก่อนที่ดินของพ่อใหญ่เฮียงเยอะมากแกใช้คำว่าตั้งแต่นี่ไปฮอดมหาลัยพุทธคือจากตรงจุดที่ยืนอยู่ยาวไปจนถึงมหาวิทยาลัยโน่นแล้วส่วนนั้นตาเฮียงขายไปบ้างแบ่งให้ลูกทั้ง9คนไปบ้างแบ่งครบทุกคนนะฮะจากนั้นผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วลูกๆยังเก็บที่ดินไว้ไหมคำตอบคือบ่มีผู้ใดมีดอกเดี๋ยวนี้เขาขายหมดแล้วก็คือไม่เหลือสักคนขายหมดแถวหลังร้านอาหารตรงนั้นกลายเป็นหอพักไปหมดแล้วมาถึงตรงนี้ผู้สื่อข่าวก็ยิงคำถามตรงๆเลยว่ามันเป็นเพ่อแบบนี้หรือเปล่าที่ลูกขายที่ที่พ่อแบ่งให้จนหมดแล้วเลยมาอยากได้ตรงนี้ทางคุณแม่แกตอบว่าก็สิแมนจังสั่นตัวคือน่าจะใช่แบบนั้นแหละอยากได้ที่ดินเพราะเห็นว่ามันมีราคาแหมนี่คือชิ้นส่วนใหม่ที่เข้ามาเติมภาพเรื่องนี้เลยเพราะที่ผ่านมาเราคุยกันแต่เรื่องมูลค่าที่ดิน21ไร่ว่าไร่ละ600,000บ้างวาละ400,000บ้างแต่ตัวเลขพวกนั้นมันคือราคาปลายทางสิ่งที่คุณแม่แกเล่าคือต้นทางว่ามรดกส่วนที่แบ่งกันไปแล้วมันหายไปไหนส่วนเรื่องที่ดินแถบกังสดานติดรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นมันไม่ได้แพงมาตั้งแต่แรกสมัยตาเฮียงมันคือหัวไร่ปลายนาคุณแม่แกก็พูดเองว่าเดิมทีตรงนั้นเป็นหัวไร่ปลายนาติดกันที่มหาวิทยาลัยก็เคยเป็นแบบนั้นแต่พอมหาวิทยาลัยขยายนักศึกษาเข้ามาเป็นหมื่นเป็นแสนคนหอพักผุดร้านค้าผุดถนนกัลปะทรึกตัดผ่านราคาที่ดินมันก็วิ่งขึ้นเป็น10เป็น100เท่าเอาละถ้าสมมุตินะครับสมมุติว่ามีคนที่ได้มรดกมาแปลงหนึ่งแล้วขายไปตอนราคายังไม่พีคพอผ่านไป 20-30 ปีกลับมามองที่แปลงเดิมที่ตัวเองเคยถือเห็นมันกลายเป็นหอพัก 4-5 ชั้นเก็บค่าเช่ากันทุกเดือนความรู้สึกมันจะเป็นยังไงแล้วเหลืออะไรที่ยังไม่ถูกขายเหลือแปลงเดียวคือแปลงที่โยกให้วัดไปซึ่งนี่คือกลไกที่คนทำเรื่องที่ดินเขาเจอกันบ่อยครับตราบใดที่ยังมีที่ดินเหลือขายไม่มีใครไปยุ่งกับที่วัดหรอกแต่พอขายจนหมดแล้วแปลงที่ไม่มีใครขายได้มันจะกลายเป็นเป้าขึ้นมาทันทีเพราะบนกระดาษชื่อหลังโฉนดยังเป็นชื่อคนที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี2534อันนี้เป็นการสมมุติเท่านั้นนะครับเรายังไม่ตัดสินใครทีนี้กลับมาที่ป้าดาที่คุณแม่ในคลิปพูดถึงตรงๆผู้สื่อข่าวถามว่าตามที่ป้าดาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจะทุบหมดแล้วเอาคนมาทำพิธีเชิญวิญญาณให้กลับบ้านมันเป็นไปได้ไหมอันนี้คุณแม่แกตอบว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วแกบอกว่ามันเป็นวัดเผาคนเป็นที่ฝังผีบ่แม่นเป็นหมื่นเด้เป็นแสนพุ่นเด้คนอยู่หันผู้สื่อข่าวทวนว่าแสนดวงวิญญาณหรอแกตอบเพื่อ
แล้วเสริมว่าวัดในโรงพยาบาลก็ยังส่งมาเผาที่นี่เอาแต่กระดูกกลับไปถามว่าถ้าเกิดทุบจริงจะเกิดอะไรขึ้นแกตอบสั้นๆว่าผีกระเจิงแล้วผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าเขาเอารถเอาคนมาจริงแม่จะไปไหมแกตอบว่าไปสิแล้วบอกว่าลูกชายแกอยู่ที่วัดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไปเฝ้าช่วยพระบอกเลยนี่คือภาพที่ผมอยากให้เห็นตำรวจตั้งจุดตรวจอยู่หน้าประตูวัดก็เรื่องหนึ่งแต่การที่แม่คุณหนึ่งส่งลูกชายตัวเองเข้าไปนอนค้างในวัดเพราะกลัวว่ากระดูกพ่อแม่ปู่ย่าตัวเองจะถูกทบนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะฮะส่วนตัวป้าดาเนี่ยมีรายละเอียดที่คุณแม่แกพูดไว้น่าสนใจมากผู้สื่อข่าวถามว่าปกติคนแถวนี้เขาจะอยากได้ที่วัดกันไหมแกบอกว่าไม่แล้วแกก็พูดถึงคนที่เข้ามาทำเรื่องนี้ว่าผู้ไปนั่นก็แม่นหลานระบอบรู้จักคือไม่ใช่หลานที่คนในหมู่บ้านรู้จักแกไม่รู้จักด้วยซ้ำแล้วแกเสริมว่าแม่นเพื่อนจ้างมาเขาก็บรู้เนาะคือจะจ้างมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วปิดท้ายว่าดูแล้วไม่เห็นเป็นพี่น้องกับตระกูลนี้เลยตรงนี้ต้องแยกให้ชัดนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกและการเดาของชาวบ้านในพื้นที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ตำรวจสรุปแต่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าตัวป้าดาเนี่ยตามชื่อในหมายเรียกคดีบุกรุกซึ่งไม่ได้เป็นลูก1 ใน 8 คนของตาเฮียงแต่เป็นญาติทางฝั่งภรรยาคือป้าดาแกเป็นลูกบุญธรรมคนที่9ของตาเฮียงครับพูดง่ายๆก็คือคนที่ออกหน้าออกสื่อกับคนที่มีชื่อในสำนวนคดีไม่ใช่คนเดียวกันและคนที่ออกหน้าก็ไม่ใช่ทายาทสายตรงเอาละครับทีนี้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของขอนแก่นอย่างเดียวบ้านเราวัดมี 43,000 กว่าวัดทั่วประเทศขอนแก่นจังหวัดเดียวมี 1,500 กว่าวัดและวัดจำนวนมากในต่างจังหวัดได้ที่ดินมาแบบเดียวกับวัดป่าอดุลยารามเป๊ะคือคนแก่ในหมู่บ้านยกให้ด้วยปากเปล่ายกให้ต่อหน้าชาวบ้านในงานบุญแล้วก็จบไม่มีใครไปสำนักงานที่ดินทีนี้ข่าวดีคือในทางกฎหมายการถวายที่ดินให้วัดมันไม่ต้องจดทะเบียนก็สมบูรณ์ศาลฎีกาวางบรรทัดฐานไว้แล้วว่ายกเว้นเรื่องแบบพิธีดูที่เจตนากับการส่งมอบเป็นหลักเพราะถ้าบังคับให้ทุกวัดต้องมีเอกสารครบที่วัดครึ่งประเทศจะกลายเป็นปัญหาในวันเดียวแต่ข่าวร้ายคือกฎหมายบอกว่าที่ดินเป็นของวัดแล้วไม่ได้แปลว่าจะไม่มีใครมาฟ้องคุณผู้ชมดูตัวอย่างข่าวนี้เป็นตัวอย่างเลยชื่อหลังโฉนดยังเป็นชื่อคนตายมา36 ปีผลคือมีคนไปตั้งผู้จัดการมรดกได้ขอรังวัดแบ่งแยกได้แจ้งโฉนดหายขอใบแทนได้ฟ้องได้2 รอบล่ากันมาถึงชั้นขออนุญาตฎีกาวัดชนะทุกศาลก็จริงแต่พระอายุ72ต้องมานั่งเฝ้าโฉนดชาวบ้านต้องส่งลูกไปนอนวัดมันคือแบบนี้ครับกฎหมายคุ้มครองไว้ให้แล้วชั้นหนึ่งแต่ถ้างานทะเบียนไม่จบใครก็เดินเข้ามากวนได้เรื่อยๆแล้วคนฟังที่บ้านทำอะไรได้อันนี้ผมแนะนำถ้าบ้านใครมีอัฐิพ่อแม่ปู่ย่าอยู่ในกำแพงวัดหรือรู้ว่าที่วัดในหมู่บ้านได้มาจากการยกให้ปากเปล่าสมัยปู่ลองชวนกรรมการวัดไปคัดสารระบบที่สำนักงานที่ดินดูสักครั้งดูว่าชื่อหลังโฉนดเป็นชื่อใครถ้ายังเป็นชื่อคนที่เสียไปนานแล้วก็เดินเรื่องขออนุญาตให้วัดถือกรรมสิทธิ์ให้เรียบร้อยตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีกว่ามารู้ตอนมีรถโมปูนมาจอดขวางประตูวัดส่วนอีกด้านหนึ่งประเด็นที่คุณแม่แกพูดถึงเรื่องจะทุบกำแพงบรรจุอัฐิเนี่ยผมอยากบอกไว้ตรงนี้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผิดใจกันกฎหมายอาญาบ้านเรามีมาตราที่คุ้มครองอัฐิและเท่ากระดูกไว้ต่างหากจากทรัพย์สินทั่วไปใครไปทำให้เสียหายเคลื่อนย้ายหรือทำลายอัฐิโดยไม่มีเหตุอันควรมีโทษจำคุกได้ถึง3 ปีปรับได้ถึง 60,000 บาทแล้วยังพ่วงข้อหาทำให้เสียทรัพย์กับบุกรุกได้อีกพูดง่ายๆก็คือถ้าวันไหนมีรถแมคโครเข้าไปจริงโดยที่กรรมสิทธิ์ยังไม่จบและยังไม่มีเจ้าพนักงานบังคับคดีมาด้วยเรื่องมันจะไม่ใช่คดีแพ่งเรื่องแย่งที่ดินอีกต่อไปมันจะกลายเป็นคดีอาญาที่มีผู้เสียหายเป็นครอบครัวชาวบ้านนับร้อยนับพันหลังเพราะกระดูกในกำแพงนั้นมันมีชื่อมีนามสกุลของคนในหมู่บ้านอยู่จริงๆส่วนตัวเลขที่ต้องจับตากันต่อยังเป็น3 หมุดเดิมวันที่19 สิงหาคมกรรมาธิการการศาสนาลงพื้นที่ขอนแก่นวันที่25ครบเส้นตาย15 วันตามป้ายที่เอามาติดไว้และวันที่27ครบประกาศ30 วันเรื่องขอใบทานโฉนดแต่สิ่งที่ผมคิดว่าจะชี้ขาดจริงๆอาจไม่ใช่3 วันนั้นเลยนะฮะมันอาจอยู่ที่ว่าคำขอเปลี่ยนชื่อหลังโฉนดให้เป็นชื่อวัดจะเดินถึงมือรัฐมนตรีได้เร็วแค่ไหนและจะต้องตามดูที่ประชุมเขาจะเคาะออกมาทางไหน